สั้นๆที่ความยาวมันบทถึงนาทีอาจทำลายหลายล้านนาทีสิ่งที่อยากขอให้เห็นแก่หาเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนสวยสาลาสั้นๆที่ความหมายมันแรงเกินต้องมีสักคนที่มีปัญหาใจจังเรื่องทางเอาไว้ทำมาแล้วช่วยสานอย่าด่วนอย่าฝ่าสั้นๆที่ความหมายแรงเกินThank you.